เทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาครับได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงจนทำให้ป้ายโฆษณาหลายจุดล้มลงมาพังเสียหายหลังคาบ้านเรือนประชาชนก็ถูกแรงลมพัดปลิวไปต้นไม้ใหญ่หักโค่นมาทับสายไฟฟ้าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างแต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเพราะว่าช่วงเกิดเหตุนั้นถนนโล่งพอดีก็คือไม่มีคนสัญจรไปมาครับเคราะห์ดีจริงๆนะครับหลังจากเกิดเหตุนายอำเภอเบตงพร้อมกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานลงพื้นที่สำรวจทันทีครับไปติดตามความเสียหายแล้วก็เข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเร่งนำเอาต้นไม้สายไฟฟ้าที่ล้มลงมาออกจากถนนจนสามารถสัญจรได้ตามปกติทุกเส้นทางแล้วนะครับตอนนี้